มาเองไม่มีคนมาขอบคุณค่ะหลังจากเรียนรู้ของเรื่องของเรียนเสร็จไปท่านผู้ดูทุกท่านครับวันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเลยฮะเห็นจำนวนท่านผู้ดูเข้ามาร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นครั้งที่มีผู้ดูเข้ามาประชุมสถาบันกันขอต้อนรับท่านผู้ดูทุกท่านนะฮะสำหรับการประชุมสถาบันผู้ดูในครั้งนี้นะครับครั้งที่1ครับ2555นะครับไม่ทราบว่ามีตัวแทนของทรัพย์หรือสมาคมนักลงทุนเข้ามาร่วมประชุมด้วยก่อนนะครั้งนี้ครับถ้าเข้ามาขอให้ยืนขึ้นตอนนี้ไม่มีนะครับถ้าไม่มีผมขออนุญาตแนะนำกรรมการของบริษัทนะครับด้านขวามือผมเป็นท่านแรกก็คือคุณอภิชาติคิมนะฮะเป็นกรรมการผู้จัดการกรรมการบริหารเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบและกรรมการสนับท่านถัดไปครับคุณชัยพัฒน์สิทธิสารวาจากรรมการอิสระถัดไปนะฮะคุณมุนีอาคิมครับกรรมการบริหารครับแล้วก็คุณสุดท้ายทางด้านขวาผมนะฮะคุณนิชานครับท่านร้ายอยู่กับผมนะฮะก็คือคุณผู้ชูวาเดียกรรมการบริหารคนนี้นะฮะผู้ชูดูแลด้านการเงินของทางบริษัทด้วยนะครับท่านถัดไปนะคือภาวะกีฬาอ่อนท่านถัดไปนะเราท่านจะมาจากดร.พิดาไปไปคุณวิชานะครับกรรมการถัดไปก็คุณชัยปานนะคุณตัศนีนะฮะกรรมการครับคือคุณวิชาชาครับเข้าใจว่าเดินทางไปต่างประเทศนะครับสำหรับเลขานุการบริษัทนะฮะคุณปรารถนาคุณสมปรารถนาเสียงประปาเปิดครับเรามีผู้เข้าร่วมประชุมนะฮะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีของบริษัทครับในตัวแทนของบริษัทของสำนักงานเพื่อสุยังนะฮะมีคุณสุมารีวีวราบัณฑิตและคุณศิราพรมีที่ปรึกษากฎหมายนะมาจากไฟโบร์ดเฮาส์นะครับจะเป็นผู้ตรวจสอบการนับคะแนนเสียงในวาระเลือก
ามารถออกคะแนนเสียงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงได้ โดยการออกเสียงลงคะแนนไม่สามารถที่จะแบ่งแยกคะแนนในการลงคะแนนเสียงเป็นบางส่วนได้ ข้อ 2 ก็คือในเรื่องของการลงคะแนนเสียงแล้วก็การนับคะแนนนะคะคือในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยการนับคะแนนเสียงเนี่ยจะนำคะแนนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็งดออกเสียงเนี่ยค่ะออกจากจำนวนเสียงทั้งหมดของผู้ที่เข้าร่วมประชุมส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะถือว่าเป็นคะแนนเสียงที่เห็นด้วยในระเบียบวาระนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้มีการพิจารณาในแต่ละวาระแล้วเนี่ยก็ขอให้ท่านผู้ถือหุ้นที่เฉพาะที่ไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงเนี่ยให้ยกมือขึ้นแล้วก็ลงคะแนนเสียงในบัตรลงคะแนนที่ท่านได้รับมานะตอนลงทะเบียนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บบัตรลงคะแนนเสียงของท่านเพื่อนำมาหักออกจากคะแนนเสียงทั้งหมดแล้วก็จะนำคะแนนให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านทราบในแต่ละวาระนะคะสำหรับผู้มอบฉันทะมาก็คือมีหนังสือมอบฉันทะมาแล้วก็มีการออกเสียงลงคะแนนของผู้ที่ของผู้มอบฉันทะมาให้แล้วบริษัทก็จะบันทึกการออกเสียงลงคะแนนนั้นไว้ในระบบคอมพิวเตอร์แล้วท่านก็คือไม่จำเป็นต้องลงคะแนนเสียงในบัตรอีกก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนแต่สำหรับในส่วนของวาระที่ 7ในเรื่องของการเลือกตั้งกรรมการกับเข้าดำรงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือบริษัทก็จะปฏิบัติตามคำแนะนำของตลาดหลักทรัพย์และก็ตลาดหลักทรัพย์และคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นั่นก็คือจะขอให้ผู้ร่วมประชุมทุกท่านสำหรับวาระนี้ก็คือจะขอให้ลงคะแนนเสียงในบัตรลงคะแนนเสียงทั้งหมดไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่างดออกเสียงก็ขอให้ลงคะแนนเสียงในบัตรแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยบัตรลงคะแนนเพื่อมาสรุปผลให้ท่านทราบต่อไปนะคะในส่วนสุดท้ายในเรื่องของมติที่ประชุมในแต่ละวาระเนี่ยก็จะยึดคะแนนเสียงส่วนมากเป็นเอกฉันท์ยกเว้นในวาระยกเว้นในวาระในเรื่องของการพิจารณาและอนุมัติค่าตอบแทนกรรมการซึ่งในวาระนี้จะใช้คะแนนเสียง2 ใน 3ของจำนวนเสียงทั้งหมดของผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมค่ะเชิญท่านประธานครับมีผู้ถือหุ้นท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติไหมครับถ้าไม่มีผมขอดำเนินการต่อไปนะครับขณะนี้เรามีจำนวนผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมนะจากทั้งหมดเนี่ยนะฮะ 6,740 รายนะฮะจำนวนหุ้นทั้งหมด1,339,520,000 หุ้นนะครับมีเข้า 3,927,579 หุ้นครับมีผู้รับมอบฉันทะที่เข้าร่วมประชุมนะครับ201 รายนะฮะเป็นจำนวนหุ้น560,515,237 หุ้นรวมผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะนะฮะทั้งหมดนะฮะจำนวน497 รายจำนวนหุ้นทั้งหมด4,469,000 กับ 16 หุ้นนะฮะถือเป็น 71.64% นะฮะถือว่าก็คงถูกนะครับขออนุญาตเริ่มไปวาระที่ 1นะครับวาระที่ 1เพื่อรับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปีผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/2554ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 14 มีนาคม 2554นะครับเอกสารเราได้ส่งให้ผู้ถือหุ้นไปแล้วนะครับไม่ทราบว่าท่านหรือท่านใดมีความประสงค์ที่จะขอแก้ไขเลยนะครับเชิญครับสวัสดีครับหุ้นใหญ่ประจำปีให้มีธรรมาภิบาลสูงขึ้นน่าจะมีตัวแทนของผู้ถือหุ้นไปเป็นสักขีพยานในเรื่องของการนับคะแนนนี้ด้วยนะครับผมคิดว่าขอเสนออย่างนั้นก่อนจะเริ่มตรงนี้ต่อไปเพื่อให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะขอบคุณนะครับรับทราบครับเราจะใช้ปฏิบัติในครั้งต่อไปนะครับเพื่อครั้งนี้เราไม่ได้เตรียมตัวมาครับขอบคุณมากครับในเมื่อไม่มีคำถามอื่นนะฮะผมขอให้ท่านผู้ถือหุ้นลงคะแนนนะฮะโดยที่ท่านผู้ถือ
ที่ไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงนะฮะขอให้ยกมือขึ้นครับครับไม่มีนะครับครับก็ถือว่ามีผู้เห็นด้วยนะฮะจำนวนหุ้นนะฮะ744,960,6,416 หุ้นนะฮะหรือเป็น100%นะครับเพื่อรับทราบรายงานของคณะกรรมการบริษัทสำหรับผลการดำเนินงานในปี 2554 และรายงานประจำปี 2554 ของบริษัทนะครับขอเชิญคุณผลิต Pressure shipping, as you know, is part of the dry bulk trade market, and we are represented in the small handy size sector, where the majority of our ships are there. And we have right now currently with us 2 ships in the Supramax sector. So please remember, we don't carry any containers, we don't carry any wet cargoes, all we carry are dry bulk commodities. คือสมปรารถนาขอสรุปในเรื่องของที่คุณทาริพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะจากสรุปคร่าวๆนะคะเมื่อกี้ท่านก็ชี้แจงว่าพิเชษชิปขออนุญาตนั่งด้วยนะคะขอโทษด้วยเมื่อกี้ท่านก็คือชี้แจงว่าพิเชษชิปปิ้งก็คืออยู่ในธุรกิจของกลุ่มสินค้าแห้งเทกองซึ่งในกองเรือนี้ก็จะมีขนาดของกองเรือเนี่ยหลายขนาดเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของเราก็คืออยู่ในกลุ่ม small handy size เรือขนส่งสินค้าแห้งเทกองขนาดเล็กแล้วก็เรามีเรือ2 ลำที่อยู่ในกลุ่มขนาดเรือซุปเปอร์แม็กที่ 50,000 ถึง 60,000 เดตันนี่ก็คือเป็น2 กลุ่มที่บริษัทพีเชียชิปปิ้งมีเรืออยู่ซึ่งเรือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มของขนส่งแห้งเทกองขนาดเล็กนะคะเช่นเดียวกัน This slide shows you a snapshot picture of the company and its assets. As of the 1st of January of last year, we had 21 ships. Average age was 15.4 years. Average insured value was $327 million. And the book value was $205 million. The average size per ship was 24,900. On the 31st of December, that is at the end of the same year, we had grown the fleet to 25 ships. The average age, instead of going up, had come down to 14.2 years. The value had gone up to $329 million, and the book value was at $297 million. The average size had improved to 28,170. As of today, we have 29 ships with us. The average age continues to go down. It's now 12.7 years of age. The market value is $415 million. The book value is $375 million. And the average size has now moved up to almost 29,000 tons. อันนี้ก็เป็นตารางสรุปเรือของกองเรือของพิเชียนะคะในแต่ละคอลัมน์ดิฉันขอมาที่คอลัมน์สุดท้ายเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องตัวเลขคอลัมน์สุดท้ายนี่ก็คอลัมน์แรกนี่ก็คือณวันที่1 มกราของปีที่แล้ว2554แล้วก็คอลัมน์ที่2จะเป็นข้อมูลของณ31 ธันวาคม2554แล้วก็คอลัมน์สุดท้ายก็คือณวันที่26 มีนาณปัจจุบันปีนี้ณวันนี้นะคะกองเรือของพิเชียณวันนี้ก็คือมี30 ลำโดยมีอายุเฉลี่ย 12.4 ปี แล้วก็มีมูลค่าออกประกัน400 ชนิดขอโทษค่ะค่ะณวันนี้ก็คือกองเรือมี29 ลำเพราะว่าอีก1 ลำยังไม่ได้รับมอบนะคะแล้วก็อายุเฉลี่ยก็คือ 12.69 ปี มีมูลค่าออกประกัน415 ล้านเหรียญมีมูลค่าทางบัญชี374ค่ะ
this slide shows you the position of all the dry bulk ships in the world. And you can see that as of the 1st of January of this year, there was almost 10,000 ships in the dry bulk sector. Average age was 12.2 years. The average size per ship was about 63,000. And if you look at the lower part of the slide, it shows you how this has been progressing. So if you look at the column under 2010, it shows you that the deadweight tons in the world at the end of the year of 2010 was 554 million deadweight tons, and it had grown by 15.83%. And how did that growth take place? There was 129 million tons of ships on order, of which almost 50 million tons was not delivered that year, and 3.5 million tons of ships were scrapped, resulting in a net increase for 2010 of almost 76 million deadweight tons. If you look at the column under 2011, it's again on an actual basis. The total deadweight tons at the end of the year was 622 million tons. The net growth was 12.25%, and that growth came from the 140 million tons which was scheduled for delivery. 39 million tons was not delivered. 33.3 million tons was scrapped, resulting in a net increase of almost 68 million deadweight tons. Now, if you look at 2012 and 13, we have estimated what would happen in these 2 years, and our estimate is based on 2 assumptions. The first assumption is that approximately 30% of the ships that are scheduled for delivery will be delayed or postponed, and that 35 million tons of ships will be sent to the scrapyard. So if you look at 2012, at the end of the year, you should have approximately 686 million deadweight tons of ships, which would come from 141 million tons which are on order, less the 42 million tons which is going to be delayed, less the 35 million tons which will be scrapped, resulting in a net increase of about 65 million tons for this year. Similarly, for 2013, the end year number would be about 716 million tons, which would result from the 93 million tons which are on order, less the 28 million tons which will be delayed, less the 35 million tons which will be scrapped, resulting in a net increase of 30 million tons. So if you look at the net increase numbers, then you can see that 2010 was the highest year. นี่ก็คือในเรื่องของกองเรือในขณะในสไลด์ตารางบนก็คือจะมีจำนวนเรือของแต่ละประเภทนะคะในขนาดของเราก็คือ small handysize ขนาด10,000 ถึง 30,000 ลิตรก็จะมีกองเรือ 2,916 ลำคราวนี้มาดูในตารางข้างล่างก็คือขนาดของกองเรือของ small handysize ในอนาคตจะเป็นเท่าไหร่ในปี 2010 ก็คือ 2553 แล้วถัดไปก็คือ 2554 ก็จะต่อก็คือจะเป็นการคาดประมาณการว่าในปีนี้ 2555 แล้วก็ 2556 ขนาดของกองเรือขนาดเล็กเราจะเป็นเท่าไหร่ก็ในบรรทัดสุดท้ายเนี่ยในปีก็คือจำนวนเรือที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดในปี 53 ในปี 2010 ก็คือจำนวนเรือเพิ่มขึ้นทั้งหมดประมาณ 76 ล้านเรือตันแล้วก็ในจำปี 2011 ก็จำนวนเรือเพิ่มขึ้นทั้งหมดประมาณ 68 ล้านเรือตันแล้วเราก็คาดการณ์ว่าในอนาคตในปี 2012 กับ 2013 ก็จะมีจำนวนเรือเพิ่มขึ้นในจำนวนประมาณ 10 ล้านเรือตันแล้วก็ประมาณ 30 ล้านเรือตันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการคาดประมาณการเนี่ยมันก็คือขึ้นกับจำนวนการส่งมอบเรือที่
ที่ล่าช้าออกไปมีมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจำนวนที่จะแข่ก็คือการที่จะตัดจำนวนเรือที่จะกดระวางมีมากน้อยแค่ไหนก็คือต้องขึ้นกับไอ้ตัวค่าประมาณ2เดือนด้วยค่ะ Now, มีติดไมค์แล้วค่ะ ติดไมค์แล้วครับแต่ปรากฏว่าเสียงเบากว่าคุณคาริก ได้ค่ะ เล่นหัวลุ่มที่หน่อยเนี้ย on this slide, we show you what's happening in China. เจอนะขออนุญาตใช้ไมโครโฟนนะ นิดเดียว Can you go back to the last transparency, please? Talking about net increase, the last one, 2013 estimate, decreased a lot, about 30.19, something like that. When you prepare, when you compare with the something last year and the actual 2020, 2010. I wonder how long it lasts to end the decrease. In the another word, how about 2014 estimate? I think you can do that by now. I don't want to see 2014. I mean, we don't want to see 2014 drop by 15%. Can you give us the idea about 2014 estimate? In the another word, from 2010 actual to 2014, you give us a picture of 5 years, something like that. We don't want that far for 10 years, just about 5 years from 2010 actual. Would you please? Thank you. Okay, this slide shows you what has actually happened in terms of net supply increase of ships in the dry bulk space in 2010, which is 76 million deadweight tons. In 2011, it is 68 million deadweight tons. In 2012, this drops to 64 million tons, and then in 2013, it drops further to 30 million tons. This is under the two assumptions of 30% slippage and 35 million deadweight tons of scrapping per year. Now, it's very good for ship owners if the supply side decreases like this, because that means there is less competition and therefore prices should start to improve. Freight prices should start to improve. So if you look at this declining trend, it's actually a very healthy trend for us. The increasing trend was a very bad trend, and that was what has led to the collapse in the freight market, which has taken place in the last part of last year and is continuing this year and will most likely continue even in 2013. But I think after that we should start to see an improvement because supply has been coming down. And if you look at 2014, you will see a similar picture that the supply will, but again, between now and 2014, if all the ship owners in the world go and start buying new ships from the shipyards, this picture will keep changing. So that's why we can only give you the picture as of the 1st of January of this year. So that is when we know the data. And every quarter we update this data. But the data comes from Clarkson's research studies. Okay, I think you get some idea. And I think a lot of things to say, but that's enough by now. Okay, and I hope we do a good job next year. I mean, by 2014. Thank you. And if possible, next year, 2030. Thank you. รบกวนคุณสมปรารถนาช่วยแปลทั้งคำถามแล้วก็คำตอบของคุณคาริด้วยเพราะคนที่เคยแปลได้ดีที่สุดเวลานี้คราวที่แล้วเราก็แสดงความยินดีกับท่านแล้วท่านที่เป็นนั่งเป็นประธานแล้วก็ไม่สมควรที่จะเป็นผู้แปลต่อไปเป็นคุณสมปรารถนาคนสวยช่วยแปลด้วยนะครับขอบพระคุณครับ หรือแปลไม่ถูกนะคะคือเมื่อกี้ท่านผู้ถือหุ้น
ถามว่าข้อมูลในตาราง2เนี่ยมีถึงแค่2013ใช่ไหมคะก็คืออยากให้คาดการณ์ไปที่2014รู้ตอบนะคุณคาริก็ได้ตอบว่าในบรรทัดสุดท้ายเนี่ยตัว net increase หรือว่าตัวจำนวนที่เพิ่มขึ้นสุทธิเนี่ยในปี 2010 2011เนี่ยที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยก็การเพิ่มขึ้นเนี่ยจะอยู่ในจำนวนที่น้อยลงใช่ไหมคะจาก76 ล้านเดบิตตันเหลือ68ประมาณ68 ล้านเดบิตตันแล้วเราก็คาดการณ์ว่าในปี 2012 กับ 2013เนี่ยมันก็จะลดลงไปอีกก็คือถ้าเกิดจำนวนเรือน้อยลงไปเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับเจ้าของเรือเพราะว่าตัวสะพานถ้าน้อยเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะปรับให้ตัวอัตราระวังรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหวังว่าตัว net increase จำนวนเรือที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันควรจะเพิ่มในจำนวนน้อยๆจะมีผลดีต่อเจ้าของเรือมากกว่านะคะถ้าเพิ่มเยอะเนี่ยก็จะไม่ดีต่อเจ้าของเรือเพราะว่าเราก็จะได้อัตราระวางเนี่ยน้อยเพราะว่ามีผู้แข่งขันในตลาดเยอะค่ะขอบคุณค่ะโดดมาประชุมกันภรรยานะครับตามความจริงแล้วเนี่ยในวาระที่1เองประธานแจ้งที่ประชุมทราบน่าจะชี้แนวทิศทางเทรนด์ทิศทางของธุรกิจทางนั้นไปอย่างไรบ้างนะครับเนื่องจากตัวเลขเล็กเกินไปผมอายุ69แล้วผมมองลำบากแต่ในโอกาสต่อไปต้องทำเป็นกราฟหน่อยเทรนด์นะครับทิศทางการธุรกิจทางนั้นนี้เป็นยังไง For next time please make in a graphic shows on your vision on this thing okay it's much better than because the number is very small very I'm 2069 already so difficult to see anyhow ผมเอารายงานฉบับนี้ดีมากนะครับทำรายละเอียดเยอะแยะนะครับถึง200กว่าหน้าเป็นสิ่งที่ดีแต่จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งรายงานผู้ตรวจสอบบัญชีก็ลงวันที่3กรรมการตรวจสอบก็รายงานกันลงวันที่3กรรมการบริษัทก็ลงวันที่3โอ้โหมันผิดธรรมาภิบาลเลยนะครับธรรมาภิบาลที่ท่านไปเรียน IOD มาจะบอกเลยนะครับว่า1เมื่อผู้สอบบัญชีรายงานแล้วท่านจะส่งรายงานนี้ไปยังคณะกรรมการตรวจสอบอย่างน้อย 5-7 วันคณะกรรมการตรวจสอบก็จะพิจารณาในรายละเอียดไม่ใช่เป็น rubber stamp ไม่ใช่เป็นตรายางนะครับมีความเห็นหลายๆและจากนั้นจึงนำเข้าสู่คณะกรรมการบริษัทนะครับผมอ่านในซีดีส่งไปหมดแล้วหลายเที่ยวแล้วก็ดูในรายละเอียดแล้วเห็นว่าน่าจะมีทางปรับปรุงในเรื่องของ CP ในปีต่อไปหลายเรื่องขาด CP มากนะครับในฐานะที่ผ่านอบรม IOD หมดแล้วผมเคยเป็นวิทยากร IOD หลังจากเป็นกรรมการการประปานครหลวงก็เชิญไปเสร็จมาอบรม IOD เขาเชิญเป็นวิทยากรเลยนะครับดิฉันฝากตรงนี้ไปด้วยในฐานะท่านเป็นกรรมการมืออาชีพเพราะว่าท่านบอกมีอาชีพอย่างเดียวคือท่านเป็นกรรมการอย่างเดียวไม่เป็นเรื่องอื่นเลยแสดงเป็นกรรมการมืออาชีพต้องมีความรู้ทิศทางตรงนี้อย่างดีว่าควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะนำพาสู่ธุรกิจนี้ไปก้าวหน้าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างจะลงต่ำมากไปหน่อยเดี๋ยวจะดูเรื่องของกำไรสุทธิได้คุณทำจะ net profit เห็นว่าตามไป 30% นะครับเดี๋ยวคงต้องว่ากันอีกอันนึงก็คิดว่าฝากท่านตรงนี้ด้วยและหากเป็นไปได้ในโอกาสต่อไปปีนี้ประชุมช้ากว่าปีที่แล้ว14 วัน TSD ส่งไปวันที่29 กุมภาพันธ์ท่านมีหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์ลงวันที่22 กุมภาพันธ์ถึงเรื่องจัดประชุมหลังจากที่ท่านประชุมกรรมการท่านแล้วออกมาตรงนี้ไปนะครับและในนั้นก็บอกด้วยว่าท่านจะมี จ่ายปันผลเท่าไหร่นะผมคิดว่าการแจ้งข่าวประกาศให้รู้ล่วงหน้าโดยไม่ได้มีการประชุมผู้ถือหุ้นผิดประมวลกฎหมายพิจารณาความแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1201 นะครับห้ามประกาศนะครับจนกว่าจะได้รับอนุมัติจากผู้ถือหุ้นท่านอาจจะประกาศผลประกอบการได้อย่างนู้นอย่างนี้ได้แต่ท่านไม่สามารถจะบอกว่าท่านจะจ่ายผลประโยชน์เพราะว่าท่านไม่มีอำนาจตามกฎหมายมหาชนอำนาจเป็นของผู้ถือหุ้นก็ฝากตรงนี้ไว้หน่อยนะครับนะในสิ่งเหล่านี้น่าจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อจะให้มีธรรมบาลเพิ่มขึ้นแล้วก็ปีที่แล้วประชุม14 มีนาวันนี้มาที่ 26-12 ตามจริงเนี่ยได้รับตั้งแต่วันที่1 มีนาท่านประชุมวันที่15 มีนายังได้เลยเพราะกฎก็บอกว่าจะส่งผู้ถือหุ้นได้74 วันก็เยอะแยะแล้วตอนนี้เลทมาเยอะ
ก็ยังดีก็ขอบคุณแต่ฝากไว้ให้ช่วยไปปรับปรุงตรงนี้หน่อย เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเมื่อผมประชุมแล้ว ผมก็ทำหนังสือถึงกรต IOD หมดนะครับว่าผลของการอะไรเป็นยังไงบ้างในความเห็นตรงนี้ว่ายังไงเพื่อก็จะเก็บเล็กคอร์ดเอาไว้ว่าท่านมีธรรมาภิบาลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ฝากให้ผู้ถือหุ้นได้ช่วยดูแลเพราะว่าเป็นภารกิจหน้าที่ของผู้ถือหุ้นจะต้องมาดูแลรักษาสิทธิของท่านอย่างที่ในหลวงท่านบอกว่าต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านคงทำหน้าที่ของท่านดีสุดหน้าที่ถูกเลือกรับจ้างมาเป็น กรรมการบริษัทเพราะเราจ่ายค่าจ้างจ่ายค่าอะไรทั้งหมดไปนะครับอย่างไรก็ตามเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็มาสอบถามสอบข้อมูลตรวจสอบการทำงานของกรรมการในรอบปีที่ผ่านมาทั้งหมดขอบคุณประธานครับครับขอบคุณทุกคำแนะนำนะครับ If you come to this slide, this is the most important country as far as dry bulk commodities are concerned. And I just want to show you what's been happening in China. Now, if you look at 2009, China had a gross domestic product growth of 9.2%. And they had an iron ore import of 628 million tons that year, and a coal import of 145 million tons for that year. And they produced 566 million tons of steel. Now in 2010, China's GDP rate went up to 10.4%, so there was an increase from the year before. But if you look at iron ore imports, they actually came down. If you look at coal imports, they did go up. And if you look at steel production, it went up quite significantly. Now when you come to 2011, that is last year, you can see that China's GDP rates went back to what they were in 2009. Yet, iron ore imports were a record 686 million tons. If you look at coal, it was a new record of 182 million tons, making China the single largest importer of coal in the whole world, displacing Japan, which was a leader in the import of coal since 1975. And then if you look at steel production, again, it was a huge year, 684 million tons. Now, if you look at 2012, and these are all estimates based on publicly available information from Reuters or from the shipping press, you can see that China's GDP growth numbers, as targeted by the Chinese government, is only 7.5%. Iron ore imports for this year could vary anywhere between a low of 590 million tons to a high of 730 million tons. These are estimates given by different people and which we have collected for you. If you look at coal imports, the consensus is that it should grow to about 200 million tons. And if you look at steel production, again, Reuters suggests that this number should grow to 735 million tons. So if you look at China, which is the single largest and most important player, things look not as good as they did last year. ก็ในเรื่องของตัวเลขแล้วก็ประการที่สองก็คือการนำเข้าสิ่งแรกต่อมาจะเป็นการนำเข้าถ่านหินแล้วก็การผลิตตัวเลขของในแต่ละปีก็โชว์ให้ท่านได้ดูแล้วค่ะแล้วก็ในข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของการประมาณการของ2012ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะถูกนำมาจากรอยเตอร์นะคะค่ะ This is a summary. อันนี้ผมขอเป็นความรู้นะฮะไม่ใช่คำถามนะครับที่เห็น GDP ของเหล็กของถ่านหินของอะไรก็แล้วแต่นี้นะครับไม่ทราบผมเข้าใจผิดหรือเปล่าว่า PSL เป็นเรือคอนเทนเนอร์ถูกต้องใช่ไหมครับเป็นดรายเบลคอนเทนเนอร์ครับใช่ครับถูกต้องเป็นดรายเบลคอนเทนเนอร์เป็นเรือเทกองนะภาษาไทยเรียกเรือเทกองPSL เป็นไม่ใช่เป็นก็เรียกเรือแบบไอ้กองถ้าเป็นไม่ใช่ลักษณะเรือเทกองเป็นเรือเทกองเรือเทกองเหมือนกับเพื่อนเรา BTA ใช่ไหมฮะYes, it is similar to TTA.
in terms of dry bulk, Okay. but we do not carry containers. โอเคไอ้ผลิตภัณฑ์ไอ้วัตถุดิบที่เห็นอยู่ในจอเนี่ยนะครับ เราก็บริการอยู่ด้วยใช่ไหมครับครับขอบคุณมากผมเข้าใจผิดนึกว่าเป็นคอนเทนเนอร์ของไม่ใช่ขอบคุณครับ We don't carry any containers, yeah. Now, this slide shows you the average of the Baltic Dry Index, which is a measure of how well or how poorly our industry is doing. Now, what we have given you is a 12 full years average, and for 2012, we've given you the average up to last Friday. Now, if you look at the average numbers, you can see quite clearly that 2012 looks like a very poor year. เป็นผู้ชมนะ ค่ะก็คือของชาร์ตอันนี้ก็ให้มาถึงตั้งแต่ปี 2000 เลยจนถึงปี 2012 ก็คือณปัจจุบัน ถ้าจะเห็นดูตามกราฟเนี่ยจะเห็นว่าปีนี้ 2012 จะเป็นปีที่ไม่ดีเลยสำหรับธุรกิจและแห้งเตกองอันนี้ขอบคุณค่ะ This is a schedule of the ships that we have on order at the shipyards, and it gives you an idea as to when the ships will be delivered. ค่ะ อันนี้เป็นตารางของเรือสั่งต่อใหม่ของบริษัท PSL ทั้งหมดนะคะ ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าจะส่งมอบเมื่อไหร่ค่ะ Now we will come to the financial highlights, and with the chairman's permission, I would like our finance director to walk you through the financial highlights of the company. Here we have for you the financial highlights, the key figures for the year 2011 as against the one of 2010. The key numbers are that our revenues were approximately the same, which is about 112 million, which included voyage revenues also. Gross profit reduced slightly. This is on account of the lower TC rate or the time charter equivalent rate, which you see